จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉันจะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคยสวัสดีครับมาอยู่กับช่อง The Rat Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่าง The Gifted Generation นะครับผมใน EP ที่ 8 นะครับก็ต้องบอกว่าณขณะที่ผมมาทำคลิปอยู่ตอนนี้นะครับผม EP ที่ 8 ยังไม่ได้ออนแอร์นะถ้าวันที่ออนแอร์แล้วเนี่ยแล้วผมพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยละกันใน EP ที่ 7 เนี่ยที่เขาเนี่ยให้เราได้รับชมกันไปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โอ้โหพีคในพีคในพีคในพีคไปอีกนะครับผมโอ้โหเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นกรเนี่ยยังไม่ตายนะครับแต่ว่าสมองของเขาเนี่ยไม่ทำงานนั่นเองเพราะว่าเขาเนี่ยดื่มนิเอเองเข้าไปนะครับผมศักยภาพของเขายังคงทำงานอยู่แต่ด้วยความที่นิเอเองเนี่ยมันทำงานแฝงอยู่ในเซลล์กิฟต์นะครับในขณะที่เซลล์ของกรเนี่ยฟื้นฟูร่างกายของตัวเองนิเอเองมันทำงานอยู่ตลอดเวลาทำให้สมองของกรเนี่ยไม่มีการตอบสนองนะครับผมแล้วก็ไวรัสเนี่ยลุกลามไปทั่วเลยนะครับกรเนี่ยก็เลยทำได้เพียงแค่ลืมตาแต่ว่าไม่สามารถขยับแล้วก็พูดอะไรได้นะครับจริงๆถ้ากรเนี่ยไม่ได้ดื่มนิเอเข้าไปเนี่ยเขาคงจะหายนะโอ้โหต้องบอกว่ากรนี้ตายไม่ได้เลยมั้งร่างกายก็ฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลาผมว่าต้องโดนระเบิดแล้วแบบร่างกายเขาแยกเป็นส่วนๆอ่ะก็คงจะไม่มีการฟื้นฟูอะไรอย่างนี้นะครับแล้วตอนจบของซีรีส์ก็ได้มีการเผยให้เห็นว่าไทม์เนี่ยก็ยังไม่ตายอีกด้วยนะครับผมก่อนที่ผมจะไปวิเคราะห์ตัวอย่างใน EP ที่ 8 นะครับขอย้อนกลับไปพูดใน EP ที่ 7 กันก่อนละกันว่าเขาเนี่ยทิ้งปมอะไรให้เราได้รับชมบ้างใน EP ที่ 7 เนี่ยเขาได้ทิ้งท้ายให้เราได้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่ม The Gifted เนี่ยมีปัญหาขัดแย้งกันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นปุณเองนะครับที่ตอนนี้เหมือนโดนครูดารินเนี่ยเสี่ยมจนทำให้เพื่อนหลายๆคนเนี่ยแตกคอกันนะครับเวฟกับแปงเนี่ยก็มาทะเลาะกันนะครับผมเวฟเนี่ยก็งอนแปงประมาณว่าแปงเนี่ยเขาอยากให้เวฟเนี่ยมาร่วมกันกดดันครูดารินเนี่ยให้ช่วยรุ่นน้องนะครับเหมือนครูดารินเนี่ยเขาจะไม่ตั้งใจในการที่จะหาวิธีการช่วยรุ่นน้องเนี่ยให้หายจากไวรัสนะครับเวฟเนี่ยเขาก็น้อยใจตอนที่แปงเนี่ยไปตามหากรก็ไม่บอกเวฟเลยแล้วทีอย่างเงี้ยเนี่ยจะมาขอให้เวฟเนี่ยกลับไปช่วยเขานะครับก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยมีประโยชน์เฉพาะเวลาที่แปงเนี่ยต้องการหรือเปล่าทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันแปงก็พยายามอธิบายแต่เวฟก็ไม่ฟังนะครับหลังจากนั้นเนี่ยซึ่งกลุ่มของ The Gifted นะครับผมก็มีการแตกคอกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโอมต้องงอนแปงเพราะว่าแปงเนี่ยมาทำลายบรรยากาศในงานที่โอมเนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อแฮปปี้เบิร์ธเดย์น้ำตาลนะครับเราจะเห็นว่าใน EP นี้จะได้ยินเสียงน้ำตาลจากที่โอมเนี่ยโทรไปหาน้ำตาลแล้วน้ำตาลเนี่ยโทรกลับมานะครับส่วนมนเนี่ยก็ไปเฝ้ากรเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่กระพริบตานะครับผมแล้วก็ร้องไห้ออกมาซึ่งใน EP นี้นะครับผมจะเห็นว่ามีรุ่นน้องเนี่ยคนที่ติดไวรัสคนหนึ่งนะครับความทรงจำเขาหายไปคือสมองของเขาเนี่ยถูกไวรัสนะครับผมทำลายความทรงจำและลบทุกสิ่งทุกอย่างในสมองไปหมดแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ได้ถูกรักษาจนหายได้ทันเนี่ยเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นไปด้วยนะครับส่วนปุณนะครับตอนนี้เนี่ยเขาสามารถเรียนแบบศักยภาพของทุกคนได้แล้วซึ่งมันเป็นการพัฒนามาจากซีซั่นแรกนะซีซั่นแรกเนี่ยเขาสามารถเรียนแบบได้เพียงแค่ทักษะเท่านั้นแต่ซีซั่นนี้เนี่ยเขาสามารถเรียนแบบศักยภาพของคนอื่นได้ด้วยนะครับซึ่งใน EP นี้จะเห็นว่าปุณเนี่ยเรียนแบบศักยภาพของโอมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการล่องหนหรือทำให้ของเนี่ยหายไปรวมถึงการใช้ศักยภาพของแปงนะครับผมที่สั่งให้นักบอลเนี่ยยื่นน้ำมาให้เขาและถ้าเราสังเกตดีๆปุณเนี่ยน่าจะใช้ศักยภาพของแปงเนี่ยได้ตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าฉากที่แคร์เนี่ยไม่อยากใช้ศักยภาพของตัวเองในการอ่านสีของคนอื่นนะครับแล้วปุณเนี่ยก็เอามือไปจับที่ไหล่ของแคร์บอกว่าเชื่อเราสิว่าเธอเนี่ยทำได้รวมถึง EP ที่แล้วด้วยที่ปุณเนี่ยเอามือไปจับแขนของเวฟและทำให้เวฟกับแปงเนี่ยผิดใจกันอันนี้ผมคิดว่าปุณเนี่ยน่าจะใช้ศักยภาพของแปงเนี่ยในการโน้มน้าวจิตใจของแคร์แล้วก็เวฟด้วยนะครับแต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าซีรีส์ไม่ได้เฉลยแต่ผมคิดว่าปุณเนี่ยเขาทำได้นานแล้วเขาน่าจะใช้มานานแล้วนะครับส่วนศักยภาพของเวฟเนี่ยที่ปุณเนี่ยใช้ลอกเลียนแบบซึ่งปุณเนี่ยเคยทำตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วตอนที่แคร์เนี่ยขอให้ปุณทำใน EP ที่แคร์เนี่ยถูกเพื่อนหักหลังนะครับผมแล้วก็แบบจะแฉคลิปของเธอในอดีตแล้วปุณเนี่ยก็เป็นคนทำนะครับถ้าใครจำได้นะก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับในฉากนี้นะครับที่ปุณเนี่ยมานั่งอยู่ตรงเปียโนจะเห็นว่าปุณเนี่ยทำหน้าตาเหมือนแบบกลัวหรือคล้ายจะร้องไห้ตรงนี้น่าจะเป็นบุคลิกที่หวาดกลัวของเขานะครับเพราะว่าเขามีบุคลิกหนึ่งที่หวาดกลัวและบุคลิกที่ก้าวร้าวและบุคลิกที่เป็นตัวเองอันนี้จะเป็นบุคลิกที่หวาดกลัวเพราะว่าเขามองเงาที่สะท้อนกับเปียโนเนี่ยมันมีอีกบุคลิกหนึ่งเดินเข้ามาหาเขานั่นคือบุคลิกที่โหดเหี้ยมนั่นเองนะครับบุคลิกที่โหดเหี้ยมเนี่ยเขาจะแบบหวีผมเรียบแป้เลยที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนซึ่งบุคลิกนี้ตาเขาจะเป็นสีดำครับเนื่องด้วยจาก
ปุณเนี่ยใช้ศักยภาพของตัวเองในการเรียนศักยภาพของคนอื่นมันยิ่งทำให้ผลข้างเคียงของศักยภาพของปุณเนี่ยมันมากขึ้นกว่าในซีซั่นแรกนะครับอันนี้เราต้องมาดูผลกันว่าสุดท้ายแล้วปุณเนี่ยจะพบขีดจำกัดของศักยภาพของตัวเองหรือเปล่าหรือศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของเขาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับตัวเขาบ้างนะครับและหลังจากที่แปงนะครับผมทะเลาะกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยแค่คิดว่าตัวเองเนี่ยคงพ่ายแพ้และเหมือนตัวเองเนี่ยสู้อยู่คนเดียวตามที่เขาพูดตอนที่เขาอัดคลิปวิดีโอนะครับแล้วทางของแปงก็ไม่ได้ตันเพียงแค่นี้นะเพราะว่ามีคนเนี่ยไลน์มาหาแปงนะครับส่งพิกัดที่อยู่หนึ่งมาให้แปงแล้วแปงก็ไปซึ่งที่แห่งนั้นนะครับผมเป็นตึกหนึ่งพอแปงเดินเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นว่ามันเป็นห้องหนึ่งแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างในห้องเนี่ยมันดูเก่าไปหมดเลยแล้วก็ฝุ่นก็เยอะมากถ้าใครจำได้ห้องนี้คือห้องตั้งแต่ในซีรีส์ที่เปิดมาตอนที่ผอ.สุพจน์เนี่ยเป็นหนุ่มที่รับบทโดยลีนะครับที่เขาใช้คลื่นเสียงเนี่ยปลุกศักยภาพผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็อยู่กับเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งที่รับบทโดยเตตะวันผู้หญิงที่ถูกปลุกศักยภาพนั่นก็คือน้ำตาลทิพย์นารีนะครับแปงเนี่ยก็เดินเข้ามาผอ.สุพจน์ครูปอมเนี่ยก็เดินเข้ามาแต่ที่พีคไปกว่านั้นคือเขาพาไทม์เข้ามาด้วยครับในชุดของผู้ป่วยนั่นแหละสรุปแล้วไทม์ยังไม่ตายครับผมแปงก็บอกมันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงไทม์ยังไม่ตายผอ.ก็บอกว่าไทม์เนี่ยถูกรักษาจนหายแล้วและร่างกายของไทม์เนี่ยก็ตอบสนองมันอย่างดีนะครับและแปงเนี่ยก็ถึงกับงงไปเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปพูดในตัวอย่างต่ออีกปมหนึ่งที่เขาได้ทิ้งเอาไว้นะครับผมนั่นคือตอนที่เกรซนะครับพยายามที่จะฝึกศักยภาพของตัวเองแล้วก็แบบเรียนรู้ค้นหาศักยภาพแต่ก็ไม่เจอนะครับจนเขาเนี่ยมาหาเติร์ดที่ห้องพยาบาลนะครับเกรซเนี่ยเปิดประตูเข้าไปอยู่ดีๆนะครับศักยภาพของเกรซเนี่ยก็ออกมานะครับเป็นแสงสีส้มๆแสงสีเขียวเนี่ยก็คือจะออกมาเฉพาะตอนที่ศักยภาพเนี่ยมันทำงานเกรซเนี่ยก็เดินเข้าไปนะครับเขาก็งงว่าอ้าวทำไมไม่เห็นเติร์ดแล้วอยู่ดีห้องพยาบาลก็กลายเป็นห้องเรียนครับแล้วมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกเกรซแล้วเติร์ดเนี่ยก็ปลุกเกรซให้ออกจากภวังค์อะไรสักอย่างหนึ่งของเธอนะครับเกรซก็พยายามเล่าให้เติร์ดฟังว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเกรซเนี่ยเห็นที่นี่เป็นห้องเรียนแล้วมันไม่ใช่ตอนกลางคืนมันเป็นตอนกลางวันแล้วก็มีคนเรียกเกรซเติร์ดก็พยายามปลุกสติเกรซนะครับแล้วก็บอกว่าหรือนี่มันเป็นศักยภาพของเธอตรงนี้นะครับผมมีหลายๆคนเดาว่าเกรซเนี่ยอาจจะมองเห็นอนาคตหรืออาจจะสามารถย้อนอดีตไปได้แต่ศักยภาพของเกรซที่เราได้เห็นกันก่อนหน้านี้คือตอนที่เธอจะถูกฉีดยาใช่ไหมแล้วเธอก็ปัดเข็มออกนะครับก็เลยมีหลายๆคนเดาว่าเกรซเนี่ยอาจจะมีศักยภาพในการตอบสนองต่อภัยอันตรายที่กำลังจะเข้ามาคือแบบว่าเหมือนแบบป้องกันศักยภาพคือมีสัญชาตญาณในการป้องกันนะแต่การที่เธอเนี่ยหลุดเข้าไปในภวังค์หรือหลุดไปอีกมิติหนึ่งตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับการที่เธอป้องกันภัยอันตรายได้อันนี้ผมก็ยังไม่ฟันธงยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เสียงผู้หญิงที่เรียกเธอเนี่ยคือใครหรือจริงๆแล้วศักยภาพของเกรซอาจจะมีแบบแม่ซื้อเกรซอาจจะมีแบบดวงวิญญาณคอยช่วยบอกให้เธอพ้นจากอันตรายอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมเดาเล่นๆผมพูดเล่นนะมันไม่ใช่หรอกนะอันนี้ก็ต้องมาหากันว่าสรุปแล้วเกรซมีศักยภาพอะไรแล้วเสียงผู้หญิงที่เรียกเกรซเนี่ยคือใครนะครับอันนี้เป็นช็อตที่เกรซเดินเข้ามาในห้องเรียนแต่ถ้าเราดูในตัวอย่างใหญ่นะครับก็จะมีอีกช็อตหนึ่งนะที่เกรซเนี่ยมัดผมนะครับแล้วก็ใส่เป็นเสื้อธรรมดาที่ไม่ใช่เสื้อนักเรียนเนี่ยก็กลับมาที่ห้องเรียนห้องนี้อีกซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่อันนี้เราต้องรอติดตามศักยภาพของเกรซนะครับใน EP ที่7เนี่ยเขาทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมว่าเขาเนี่ยให้เราได้เห็นอะไรกันบ้างนะตัวอย่างนี้ก็บอกอะไรให้เราได้เยอะพอสมควรนะครับถ้าผมเดาตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยละกันก็ต่อเนื่องนะครับผมจากที่ผอ.ครูปอมพาไทม์เนี่ยมาให้แปงเห็นแปงก็สงสัยนะครับผมว่าผอ.เนี่ยทำแบบนี้ทำไมต้องโกหกว่าไทม์เนี่ยตายแล้วพาไทม์เนี่ยมาอยู่ที่นี่ผอ.ก็เลยบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้พวกเขาได้อำนาจในการควบคุมคาร์ดกิฟต์ต่อให้ผิดแค่ไหนพวกเขาก็ทำซึ่งผอ.เนี่ยก็หมายถึงกระทรวงนั่นเองนะครับพอภาพมันเฟดไปให้เราเห็นและภาพเนี่ยมันเฟดไปให้เห็นท่านพิเชษนะครับผอ.เลยต้องเอาไทม์เนี่ยออกมาแล้วก็ให้ครูดารินกับทางกระทรวงเนี่ยเข้าไปควบคุมคาร์ดกิฟต์ซะตรงนี้นะครับผมคิดว่าผอ.เนี่ยที่เลือกที่จะออกจากตำแหน่งผอ.และออกมาข้างนอกเนี่ยเขาไม่ได้ยอมแพ้นะแต่ว่าเขาเนี่ยออกมาสู้แผนที่หลอกว่าไทม์ตายเนี่ยเป็นแผนของผอ.ตั้งแต่แรกซึ่งครูปอมเนี่ยก็ร่วมมือกับผอ.นะครับแล้วก็บอกเกรซบอกทุกคนบอกแปงว่าไทม์เนี่ยตายแล้วเพื่อให้มันเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยว่ามีนักเรียนตายผอ.เนี่ยอาจจะต้องการให้ทางกระทรวงเนี่ยเข้ามายึดอำนาจแล้วก็ดูซิว่าทางกระทรวงเนี่ยเขาจะทำอะไรกับคาร์ดกิฟต์บ้างนะครับซึ่งสรุปแล้วเนี่ยผอ.ก็ช่วยไทม์ให้หายจากไวรัสนั่นเองแต่การที่ไทม์เนี่ยหายจากไว
ไวรัสเรายังไม่รู้นะว่าผอเนี่ยใช้วิธีอะไรนะครับแต่ว่าผอได้ข้อมูลเกี่ยวกับนิด88เนี่ยไปแล้วเขาอาจจะไปทำการคิดค้นจนได้ยากระจัดไวรัสมาก็ได้แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมมันจะมีฉากที่ผอเนี่ยเอามือจับที่ตัวของไทม์แล้วก็บอกว่าไทม์เนี่ยถูกรักษาจนหายแล้วก็ตอบสนองกับการรักษาเนี่ยได้เป็นอย่างดีมีการจับไหล่กันเกิดขึ้นครับตรงนี้หรือมันจะเป็นอย่างที่ผมคิดคือผอใช้ศักยภาพของตัวเองทำให้ไทม์หายมันเป็นไปได้ปะผอเนี่ยสามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้แต่จะทำให้คนคิดว่าตัวเองหายแล้วกลับมาฟื้นฟูร่างกายอันนี้มันก็ดูแบบจะไม่ค่อยน่าจะเป็นไปได้เท่าไหร่แต่ว่าในซีซั่นแรกเนี่ยผอก็เคยจับกรกับจับมนแล้วบอกว่าคุณไม่มีศักยภาพแล้วเป็นการลบศักยภาพทำให้เขาเนี่ยคิดว่าเขาไม่มีศักยภาพนะโดยที่หลอกว่าฉีดยาเพื่อลบศักยภาพแต่จริงๆแล้วผอเนี่ยใช้การโน้มน้าวจิตใจนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยศักยภาพของพวกเขาเนี่ยก็กลับมาครั้งนี้ผอจะใช้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยในการรักษาไทม์หรือเปล่าผมคิดไว้2 อย่างคือผอเนี่ยคิดค้นยาจากข้อมูลนี้ ATA ที่ทางกระทรวงเนี่ยส่งมาให้แล้วก็ขจัดยารักษาจนรักษาไทม์ได้ส่วนอีกหนึ่งก็คือผอเนี่ยใช้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยทำให้คนอื่นคิดว่าตัวเองเนี่ยหายแล้วก็เลยฟื้นฟูร่างกายของตัวเองได้ขึ้นมาได้นะครับแต่ผมว่าข้อแรกน่าจะมีโอกาสถูกมากกว่าอันนี้ก็เป็นการคาดเดานะครับแล้วผอเนี่ยก็พูดกับแปงต่อนะครับผมว่าคุณรู้ไหมว่าคนที่มีศักยภาพครั้งแรกเกิดขึ้นในประเทศเราตอนไหนคุณคงไม่อยากฟังเรื่องในอดีตสินะแต่ว่าแปงก็คงอยากฟังกันแหละนะเพราะว่าภาพมันเผยไปให้เราเห็นเรื่องราวในอดีตนะครับซึ่งมันก็ย้อนไปใน EP แรกเลยตอนที่ผอสุพจน์ตอนหนุ่มที่รับบทโดยลีเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็อยู่ในห้องกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ใส่แว่นที่รับบทโดยเตตะวันนะครับแล้วก็มีน้ำตาลทิพย์นารีนะครับผมแต่อันนี้ไม่รู้ว่ารับบทเป็นใครถูกมัดข้อมือนะครับผมติดกับเก้าอี้อยู่แล้วเธอเนี่ยถูกปลุกศักยภาพขึ้นมานะครับโดยที่ผอกับเพื่อนของเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนคิดค้นคลื่นเสียงในการปลุกศักยภาพเนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยเพราะว่าการใช้เครื่องเสียงการเสียบแจ็คเครื่องเสียงเนี่ยมันเก่ามากๆอันนี้น่าจะเป็นการเล่าถึงการปลุกศักยภาพของคนรุ่นแรกๆเลยที่มีศักยภาพขึ้นมานะครับแล้วภาพมันก็ฉายไปให้เห็นว่าตัวผอเนี่ยตอนหนุ่มนะครับไปที่แห่งหนึ่งเป็นเคาน์เตอร์นะอันนี้ผมไม่แน่ใจตอนแรกผมมองปุ๊บมาเช็คอินที่โรงแรมหรือเปล่าเขามาหาสาวที่โรงแรมหรือเปล่าผอเนี่ยลุคของลีเนี่ยตอนหนุ่มๆเนี่ยมันดูแบดๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเราได้ดูในตัวอย่างใหญ่ก็จะเห็นว่ามีฉากที่ผอสุพจน์ตอนวัยหนุ่มเนี่ยเข้าไปหาท่านพิเชษนะครับแล้วก็เอาผลประวัติของตัวเองเนี่ยให้ท่านพิเชษดูท่านพิเชษเนี่ยก็จะบอกว่าจากประวัติที่ผมดูเนี่ยมันบ่งชี้ให้เห็นว่าร่างกายของคุณเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะไม่แน่ใจว่าผอสุพจน์เข้าไปหาท่านพิเชษทำไมอันนี้คือท่านพิเชษตอนหนุ่มๆนะอันจะนำเสนอเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเขาเนี่ยสามารถปลูกศักยภาพได้นะให้สนับสนุนคลาสกิฟต์หรือเปล่าอาจจะให้ทางกระทรวงเนี่ยสนับสนุนคลาสกิฟต์เนี่ยตั้งแต่สมัยเขายังหนุ่มๆแล้วก็เป็นได้แล้วฉากต่อมาที่เรายังไม่ได้ดูก็คือท่านพิเชษเนี่ยจับใครคนนึงเนี่ยมานั่งมัดกับเก้าอี้นะครับผมแล้วก็ตบหน้าต่อยหน้าเนี่ยคือเราไม่เห็นหน้าว่าคนที่ถูกมัดเนี่ยคือใครหลายๆคนเนี่ยเดาว่าน่าจะเป็นผอสุพจน์ตอนหนุ่มน่าจะเป็นลีนะเพราะว่าทรงผมจากข้างหลังคล้ายๆแต่เรายังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากตัวอย่างนะครับผมอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมพูดก็ได้นะซึ่งซีรีส์เนี่ยมันพลิกแพงมันพร้อมที่จะแกงคนดูอยู่แล้วนะครับตอนออกอากาศเนี่ยออกมาแบบพีคในพีคก็คือที่ผมเดาไปมันก็อาจจะผิดก็ได้นะแล้วพวกคุณล่ะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรต้องบอกว่า EP นี้ปมมันเยอะมากมันให้เราเห็นช็อตพีคเยอะมากโอ้ผมดูแล้วแบบผมก็คือหลายๆฉากอะที่ได้คือหลายๆฉากมันอึดอัดด้วยแล้วมันก็แบบโหก็ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้สุดจริงๆนะครับถ้าผิดพลาดประการใดในการวิเคราะห์ในวันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe